It is non-venomous and very helpful to the ecological system because it is a very good rat and mice hunter. So it can help our ecology by controlling the population of rats that destroy our agricultural products and be the vector of any disease. But now the problem, the population of the banded rat snake in the nature is decreasing very fast because many people like to eat them. And also illegal exportation to the nearby country, and that also for eating. And the destruction of its habitation by deforestation and expanding of the city. And nowadays, this snake is the protected animal of Thailand. งูสิงหางลายนะครับเป็นงูไม่มีพิษที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะครับเนื่องจากว่าจับหนูเก่งครับซึ่งงูนั้นทำลายพืชผลทางการเกษตรและเป็นพาหะนำโรคนะครับการมีงูชนิดนี้จึงช่วยในการควบคุมประชากรหนูครับแต่ปัจจุบันนั้นจำนวนของงูสิงหางลายในธรรมชาติกำลังลดลงจากปัญหาหลายอย่างนะครับเช่นการถูกจับกินเป็นอาหารนะครับแล้วก็มีการลักลอบส่งออกไปยังต่างประเทศเขาแล้วมากๆด้วยรวมไปถึงการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเขาด้วยการตัดไม้ทำลายป่าและการขยายตัวเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ปัจจุบันนั้นงูสิงหางลายได้รับการจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคขอบคุณครับ thank you